กล้าไหมให้ผมเลิกอาชีพนี้ไม่ต้องไปซื้อยี่ปัวว่าแพงอ่ะแล้วมีงานอะไรรองรับให้พวกผมให้ผมมีอาชีพอะไรทำนาก็แค่นี้ครับขายข้าวเท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่ครับโอ้ยตันละเท่าไหร่ไม่ให้พวกผมไปหาอย่างนี้มาเสริมครอบครัวพวกผมอ่ะถ้ารู้พวกผมกินอะไรครับพวกผมไปขายหวยไล่จับเหมือนพวกผมเป็นโจรขายยาบ้าพวกผมก็ไม่ว่าอันนี้ให้ผมไปหลบขายให้ขายต้องขายให้คนนะครับตำรวจก็เอาคนทำแล้วไปล้อซื้อพวกผมแล้วก็จับ5,000จะให้ผมกินอะไรอ่ะบอกเลยครับฝากไปถึงรัฐบาลด้วยแก้ไขให้หน่อยคนจนตายอย่างเงี้ยเศรษฐกิจอย่างนี้ก็แย่แล้วตำรวจยังมาข่มเหงรังแกเราอีกเอากฎหมายตัวนี้มาคุมเราจบครับคนจนอ่ะจะให้เอาอะไรทำมาจะหากินอ่ะเราหากินแบบบริสุทธิ์ครับจะทำไร่ทำนาอย่างเดียวไม่ได้ครับค่าแรงก็แค่ค่าราคาข้าวแค่นี้รัฐบาลก็ช่วยเหลือหน่อย